มาอยู่กับมิก2รุ่นที่เป็นขวัญใจชาวทัวริงนะครับขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับ Allen & Heath SQ5 แล้วก็ Allen & Heath Aventis Solo มาดูที่ความต่างคร่าวๆกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการรองรับ Input ที่ไม่เท่ากันคนที่ใช้งานไม่ได้หนักมากอะไร SQ5 ได้ตัวนี้48 Input แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการ Input เยอะกว่านั้นตัวนี้เลยครับ Aventis เนี่ยจะได้64 Input นะครับผมรวมถึงพวกบัสพวกออกต่างๆด้วยที่ให้มาไม่เท่ากันตัวนี้เนี่ยสามารถปรับ adjust ได้ออกสูงสุดถึง38ออกบัสเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น SQ5 เนี่ยก็จะได้แค่12 Mid Bus เท่านั้นนะครับรวมถึงพวกปลั๊กอินต่างๆเนี่ย Aventis ก็จะได้ปลั๊กอินจากพวก D-Live เป็นรุ่นพี่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น SQ5 เนี่ยก็จะได้เป็น Deep Processing ธรรมดาเนาะแต่ตอนนี้ SQ5 ก็เริ่มมีปลั๊กอินของ D-Live เข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องรอดูในอนาคตต่อไป